ครับเทคนิคการทำบายสีครับจากใบตองต้องใช้ความละเอียดแล้วก็ความประณีตเลยจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยครับอันนี้นะครับคือยกโชว์แอนด์เลยครับเหมือนหันกระแพงอันนี้คือตัวของบายสีครับหนึ่งแม่หนึ่งแม่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าแม่เก้าเขามีเก้าอันแม่9ครับอ๋อคือไอ้ที่ใบตองมีแรงขึ้น9อันนะครับยอดสุดยอดเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบนะครับครับดูชัดๆเลยนะครับอันแล้วก็ประกบหนึ่งอันประกบเลยพี่นี่เป็นห้องกางเกงกางเกงเตียวมั้ยภาษาเพื่อนเมืองเพื่อนน้ำเนี่ยเตียวอันนี้ก็เก้าอยู่แม่เก้าแม่เก้าแม่เก้าใบสีใบสีแม่เก้ามันจะมี5 79 12 16 25 32 32เลยอ่ะยาว32ผมไม่ได้อยากครับไม่ได้อยากแต่การจับแต่ว่าการยากไม่ยากมันอยู่ที่1วัตถุประสงค์ในการใช้1มันเป็นใบสีแบบไหนใบสีแยกอยู่ด้วยกันถ้าสรุปง่ายๆแยกกันอยู่7ถึง8ประเภทใบสีนี่นะครับอันดับแรกเนี่ย5ใบสีในการวงสวงก็มีอยู่ด้วยกันอยู่6ชนิด1ใบสีหลักจะเป็นยาวๆสูงๆใบสีหลักเรียงกัน9ชั้นเรียกใบสีหลักใบสีต่อที่จะเป็น1ชั้น1ชั้นใบสีเทพใบสีพรมหรือใบสีมหาเทพมหาพรมคนละอย่างคนละอย่างเลยครับแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันแล้วจะมีใบเฉดใบสีแม่ธรณีใบสีปากชามใบสีเปิดทิศไม่เหมือนกันแล้วอันนี้คืออันนี้ที่ทำปัจจุบันนี่เป็นใบสีเป็นใบสีจะพูดถึงก็ไม่เกี่ยวกับใบสีเลยอันนี้จะเป็นขันครูขันครูครับจะไม่ได้เกี่ยวกับเป็นส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่งของขันครูในการใช้ใบสีก็ใช้แม่เก้าอยู่เก้าอันเก้าชุดแม่เก้าอยู่เก้าชุดพอดีมันมีสองขันก็เลยใช้สองชุดคือของภรรยาอันหนึ่งของผมอันหนึ่งอันนี้ยังไม่เก่งเท่าปรมาจารย์นะครับอันนี้แค่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็พยายามทำก็คือใครได้ทำได้ด้วยฝีมือเองก็จะมีความภูมิใจแล้วก็จะทำให้คนเป็นคนที่มีสมาธิเขาเรียกว่านิ่งนิ่งจะไม่สวยนะครับเพราะว่าเวลาบังคับหน่อยนึงแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศมันก็ร้อนนะครับพยายามจะทำให้มันดูดีขอบคุณครับผมก็ชอบแล้วก็ตองนะครับเดี๋ยวเรา
ดูขั้นตอนเจ็บอีกชุดเลยครับเมื่อก่อนไม่มีแม็กนี่ทำไงครับเข็มใช้เข็มกับได้เข็มกับได้ร้อยนะครับครับเข็มกับได้แล้วก็ไม้กลัดอันนี้คือเสร็จครับหนึ่งชุดแต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อาจจะเลี้ยงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าลิงลิงคือเก้าแม่เก้านะครับออกมาสวยงามเลยทีเดียวถ้าเสียออกก็เดียวครับผมนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของขันคู่นะครับในการประกอบเขาเรียกว่าขันปฏิบัตินี่คือไปประกอบอย่างนี้ฮะใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ใช่จะอยู่บนพานขันน้ำพานรองหรือไม่งั้นก็ขันสิ่งทำเองครับทำเองง่ายๆนะครับทดลองทำต้องมีศรัทธาหน่อยต้องมีจิตศรัทธาโอเคครับผม